สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกคนที่รักสุขภาพทุกคนวันนี้ป้าเกษียณมีไฟใจมีฝันมาพร้อมกับเรื่องราวที่หลายคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่หรือกังวลว่าวันหนึ่งจะต้องเจอเข้ากับตัวเองนั่นก็คือข้อเข่าเสื่อมทำไงดี ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกโอ้ยแค่ได้ยินก็ปวดขาแล้วใช่ไหมล่ะ เมื่อเข่าเริ่มส่งสัญญาณก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะมันเป็นเพื่อนสนิทที่ชอบมาเยี่ยมเยียนเราตอนที่เราอายุเริ่มเยอะขึ้นเหมือนกับตอนที่เราเด็กๆชอบเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนพอแก่ตัวมาเข่าก็เลยอยากจะซ่อนแอบกับเราบ้างแต่เป็นการซ่อนความสบายกายไปจากเราแทน มันไม่ได้มาแบบปุบปับนะจ๊ะเหมือนค่อยๆมา เหมือนเพลงลูกทุ่งที่เปิดไปเรื่อยๆ ค่อยๆซึมซับจนวันหนึ่งเราก็ร้องตามได้ทั้งเพลง สัญญาณเตือนที่เขาส่งมาให้เราก็มีหลายอย่างเลยนะ บางทีก็เริ่มจากปวดแบบนวงๆเวลาเดินเยอะๆ หรือขึ้นลงบันได พอพักแล้วก็หาย บางคนก็รู้สึกเหมือนมีอะไรติดขัดในข้อเข่าเวลาขยับก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเสียงดังยังกับรถเก่าที่ไม่ได้หยอดน้ำมันบางทีตื่นเช้ามาก็ข้อเข่ามันตึงๆกว่าจะเดินได้คล่องก็ต้องใช้เวลาวอร์มอัพกันยกใหญ่หรือหนักหน่อยก็คือบวมเป่งจนใส่กางเกงตัวโปรดไม่ได้ป้าเข้าใจเลยนะว่าความกังวลมันเข้ามาเยี่ยมเยียนเราทันทีที่เข่าเริ่มมีปัญหา จากที่เคยเดินเหินคล่องแคล่ววิ่งไล่หลานได้สบายสบายกลายเป็นต้องมานั่งคิดว่าวันนี้จะเดินไปตลาดไหวไหมจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ได้หรือเปล่าความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตมันเหมือนจะถูกลดทอนลงไปทีละนิดทีละนิดความกลัวว่าจะต้องผ่าตัดความกลัวว่าจะต้องนอนติดเตียงมันวนเวียนอยู่ในหัวเหมือนเงาตามตัวที่คอยกระซิบว่าเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะทุกคนลองหลับตาลงช้าๆหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกช้าๆสูดลมหายใจเอาความกังวลออกไปให้หมดแล้วแทนที่ด้วยความรู้สึกผ่อนคลายป้าอยากให้เรามองว่าข้อเข่าเสื่อมไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะได้หันกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้นเหมือนกับที่ต้นไม้ใบไม้ที่ร่วงหล่นไปตามกาลเวลาแต่รากของมันยังคงแข็งแรงพร้อมที่จะแตกหน่อใหม่ๆได้เสมอขอแค่เราเข้าใจและยอมรับมันเหมือนเพื่อนเก่าที่มาเยี่ยมเยียนแล้วเราจะหาวิธีอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขชวนเขาคู่ใจมาดูแลตัวเองเอาหลัก เมื่อรู้ว่าเขาเรากำลังส่งสัญญาณแล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะดูแลเพื่อนซี้คู่นี้ยังไงให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆเหมือนกับการที่เราต้องคอยดูแลบ้านช่องให้สะอาดสะอ้านอยู่เสมอไม่ใช่รอให้หลังคารั่วแล้วค่อยซ่อมหรือปล่อยให้ฝุ่นจับหนาเตอะจนมองไม่เห็นทางเดิน 1. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวช่วยเล็กๆที่ไม่เล็กการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันนี่แหละจ้ะคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของข้อเข่าและลดอาการปวดลงได้เหมือนกับการที่เราเลิกนิสัยที่ไม่ดีต่อสุขภาพหลายอย่างแล้วหันมาทำในสิ่งที่ดีต่อร่างกายแทนลดน้ำหนักอันนี้แหละจ้ะตัวการใหญ่เหมือนแบกโอ่งมังกรเดินตลอดเวลาเขาก็รับภาระไม่ไหวสิจ๊ะ การลดน้ำหนักแค่ 5-10% ของน้ำหนักตัวก็ช่วยลดแรงกดที่เข่าได้เยอะมากเหมือนเราเอาสัมภาระหนักๆออกจากกระเป๋าเดินทางเข่าเราก็จะเบาหวิวขึ้นเยอะเลยนะลองคิดดูสิว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมาแค่1กิโลกรัมจะสร้างแรงกดทับที่ข้อเข่าเพิ่มขึ้นถึง 4-7 เท่าเมื่อเราเดินหรือเคลื่อนไหวดังนั้นถ้าเราลดน้ำหนักได้5กิโลกรัมเท่ากับว่าเข่าของเราจะรับภาระน้อยลงไปถึง 20-35 กิโลกรัมเลยนะจ๊ะนี่มันไม่น้อยเลยนะหลีกเลี่ยงท่าทางที่ทำร้ายเข่านั่งยองๆนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธินั่งคุกเข่าท่าเหล่านี้คือท่าต้องห้ามของชาวเข่าเสื่อมนะจ๊ะ
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลยเหมือนกับการเลี่ยงอาหารที่เราแพ้ยังไงล่ะเพราะท่าเหล่านี้จะเพิ่มแรงกดและเสียดสีภายในข้อเข่าอย่างมากลองปรับเปลี่ยนมานั่งเก้าอี้ที่สูงพอดีหรือถ้าจำเป็นต้องนั่งพื้นลองใช้เบาะรองนั่งหรือหาอะไรมารองรับข้อเข่าเพื่อไม่ให้เกิดการพับงอมากจนเกินไปใช้เครื่องช่วยเดินถ้าจำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องอายนะจ๊ะไม้เท้าหรือวอล์กเกอร์เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของเราเลยนะช่วยพยุงและลดแรงกระแทกที่เข่าได้ดีเยี่ยมเหมือนมีบอดี้การ์ดส่วนตัวคอยดูแลหรือเป็นไม้เท้าวิเศษที่ช่วยให้เราก้าวเดินได้อย่างมั่นคงไม่ต้องกลัวหกล้มยิ่งถ้าเราใช้ตั้งแต่เนิ่นๆก็จะช่วยถนอมเข่าได้ยาวนานขึ้นไปอีกรองเท้าต้องดีเลือกรองเท้าที่พื้นลุ่มรองรับแรงกระแทกได้ดีเหมือนกับที่รถยนต์ต้องมีโชคอัพดีๆเพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลไม่ใช่ใส่รองเท้าแฟชั่นที่สวยแต่ทรมานเท้าและเข่าของเรารองเท้าที่เหมาะสมควรมีพื้นรองรับแรงกระแทกที่ดีมีความยืดหยุ่นและไม่คับจนเกินไปหรือหลวมจนเดินลำบากลองเลือกรองเท้าสำหรับเดินโดยเฉพาะหรือรองเท้ากีฬาที่มีคุณสมบัติรองรับแรงกระแทกได้ดีจะช่วยลดภาระของข้อเข่าได้มากเลยทีเดียวจ้า 2. ออกกำลังกายถูกวิธีเติมน้ำมันหล่อเลื่อนให้เข่าบางคนอาจจะคิดว่าเข่าเสื่อมแล้วจะไปออกกำลังกายได้ยังไงแค่เดินยังปวดเลย ใจเย็นๆนะจ๊ะการออกกำลังกายที่ถูกวิธีนี่แหละจ้ะคือกุญแจสำคัญมันเหมือนกับการที่เราต้องเอาโซ่รถจักรยานไปหยอดน้ำมันไม่ใช่เอาไปทิ้งไว้เฉยๆจนสนิมเกาะแล้วก็บ่นว่าทำไมมันไม่ขยับเน้นสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบเข่าโดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้นขาและกล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อที่แข็งแรงจะช่วยพยุงข้อเข่าลดแรงกระแทกเหมือนมีสปริงคอยรับน้ำหนักเปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมให้กับข้อเข่าของเรานั่นเองตัวอย่างการออกกำลังกายง่ายๆที่ทำได้ที่บ้านก็เช่นยกขาตรงนอนหงายเหยียดขาตรงยกขาขึ้นช้าๆค้างไว้ 5-10 วินาทีแล้วก็ค่อยๆวางลงทำซ้ำ 10-15 ครั้งต่อข้างทำวันละ 2-3 เซตจะช่วยบริหารกล้ามเนื้อต้นขาได้ดีเยี่ยมยกส้นเท้ายืนตรงค่อยๆเขย่งปลายเท้าขึ้นค้างไว้แล้วลดส้นเท้าลงช้าๆทำซ้ำ 10-15 ครั้งต่อวันทำวันละ 2-3 เซตช่วยบริหารกล้ามเนื้อน่องปั่นจักรยานอยู่กับที่หรือว่ายน้ำกีฬาเหล่านี้ดีต่อเข่ามากๆนะจ๊ะเพราะลดแรงกระแทกได้เยอะเหมือนกับเราลอยอยู่ในน้ำไม่ต้องแบกรับน้ำหนักตัวเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเข่ามากหรือเพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายเพราะเป็นการเคลื่อนไหวแบบไม่มีแรงกระแทกต่อข้อเข่าโดยตรงเดินในน้ำคล้ายกับว่ายน้ำแต่เป็นการเดินในสระว่ายน้ำที่มีระดับน้ำสูงถึงเอวหรือหน้าอกน้ำจะช่วยพยุงน้ำหนักตัวทำให้ลดแรงกดที่เข่าได้และแรงต้านของน้ำยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้อีกด้วยยืดเหยียดการยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาและน่องจะช่วยให้ข้อเข่ามีความยืดหยุ่นมากขึ้นลดอาการตึงเหมือนกับการที่เราได้ยืดเส้นยืดสายผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่เคยตึงเครียดการยืดเหยียดควรทำช้าๆค้างไว้ประมาณ 20-30 วินาทีไม่ต้องรีบร้อนและไม่ทำให้เกิดอาการเจ็บปวด 4. โภชนาการอาหารดีมีชัยไปกว่าครึ่งกินอะไรเข้าไปก็ได้อย่างนั้นคำนี้ยังใช้ได้เสมอการกินอาหารที่ดีก็เหมือนกับการที่เราเลือกใช้วัสดุดีๆมาสร้างบ้านก็จะแข็งแรงทนทานถ้าเรากินแต่ของที่ไม่มีประโยชน์บ้านร่างกายเราก็อาจจะผุพังได้เร็วกว่ากำหนดเน้นอาหารต้านการอักเสบเช่นปลาที่มีไขมันดีแซลมอนทูน่าแมคเคอเรลที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบผักใบเขียวเข้มเช่น
คะน้าบรอกโคลีผักโขม และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และเครื่องเทศอย่างขมิ้นชันหรือขิง ที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบตามธรรมชาติ แคลเซียมและวิตามินดี ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง พบได้ในนม โยเกิร์ต ชีส ผักใบเขียวเข้ม เช่น กะหล่ำปลี ผักคะน้า และปลาเล็กปลาน้อย วิตามินดีมีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าร่างกาย เราสามารถได้รับวิตามินดีจากการสัมผัสแสงแดดยามเช้า หรือจากอาหารเสริมได้หากจำเป็น ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนการเสริมอาหาร งดอาหารแปรรูปน้ำตาลสูง อันนี้ตัวดีเลยนะจ๊ะ ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้ง่ายมาก เหมือนเติมเชื้อเพลิงให้ไฟลุก ยิ่งกินมากยิ่งเพิ่มการอักเสบในร่างกาย ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่ออาการปวดเข่าของเรา นอกจากนี้ก็ควรลดอาหารที่มีไขมันทรานสูง โซเดียมสูง และเนื้อสัตว์แปรรูปด้วยนะจ๊ะ การจัดการความปวดเมื่อความปวดมาเยือน บางทีความปวดก็แวะมาทักทายเราแบบไม่ทันตั้งตัว เราก็ต้องรู้วิธีรับมือกับมันนะ เหมือนแขกไม่ได้รับเชิญที่มาบ้าน เราก็ต้องรู้วิธีต้อนรับและส่งกลับไปอย่างนุ่มนวล ประคบเย็น ประคบร้อน ถ้าปวดและบวมฉับพลัน เช่น หลังจากการออกกำลังกาย หรือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ให้ประคบเย็น โดยใช้ถุงน้ำแข็งห่อด้วยผ้าบางๆ ประคบนาน 15-20 นาที วันละหลายครั้ง เพื่อช่วยลดอาการบวมและอักเสบ แต่ถ้าปวดเรื้อรัง ปวดเมื่อย เช่น อาการปวดตึงหลังตื่นนอน ให้ประคบร้อน โดยใช้ถุงน้ำร้อน หรือผ้าชุบน้ำอุ่นประคบ นาน 15-20 นาที เพื่อช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การใช้ยาแก้ปวดหรือยาต้านการอักเสบควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อใช้ยาให้ถูกประเภทและถูกวิธี ยาแก้ปวดกลุ่มพาราเซตามอลหรือยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์มักเป็นตัวเลือกแรกๆ แต่อาจมีผลข้างเคียงทางระบบทางเดินอาหารหรือไตได้ จึงควรใช้อย่างระมัดระวัง การกายภาพบำบัดเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะจ๊ะ นักกายภาพบำบัดจะช่วยประเมินสภาพข้อเข่า แนะนำการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล และใช้อุปกรณ์ต่างๆเพื่อลดปวด และเพิ่มความแข็งแรงให้กับข้อเข่าของเรา เหมือนมีครูฝึกส่วนตัวคอยดูแลอย่างใกล้ชิด และวางแผนการรักษาที่จำเพาะเจาะจงกับเรา การฉีดสารน้ำเลี้ยงข้อหรือน้ำหล่อลื่นข้อเข่า ในบางกรณีที่การรักษาเบื้องต้นไม่ได้ผล แพทย์อาจพิจารณาการฉีดสารไฮยาลูรอนิกหรือที่เรียกว่าน้ำหล่อลื่นข้อเข่าเข้าไปในข้อเข่า เพื่อช่วยลดการเสียดสีและเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อเข่า การฉีดนี้ควรทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น การผ่าตัด นี่คือทางเลือกสุดท้ายจริงๆนะจ๊ะ หากอาการรุนแรงมากจนส่งผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างรุนแรงและการรักษาด้วยวิธีอื่นไม่ได้ผล แพทย์อาจพิจารณาการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมซึ่งเป็นการผ่าตัดใหญ่ที่ต้องใช้เวลาพักพื้นแต่ก็สามารถช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาเดินเหินได้ดีขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมากจ้ะ 5. การดูแลใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนอกจากกายแล้วใจก็สำคัญไม่แพ้กันนะจ๊ะบางทีความปวดกายก็มาจากความเครียดความกังวลในใจนี่แหละลองจินตนาการดูสิว่าถ้าใจเราเบิกบานเข่าเราก็อาจจะพลอยเบาขึ้นมาด้วยเหมือนกับการที่เรามีพลังใจที่เข้มแข็งร่างกายก็จะพลอยมีแรงสู้ไปด้วยฝึกสมาธิเจริญสติลองนั่งสมาธิหายใจเข้าออกช้าๆรับรู้ถึงลมหายใจเข้าออกรับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายไม่ต้องไปตัดสินว่าปวดหรือไม่ปวดแค่รับรู้ถึงมันการฝึกสติจะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันและลดความกังวลเกี่ยวกับอนาคตการฝึกสมาธิยังช่วยให้เราเชื่อมโยงกับร่างกายของเรามากขึ้นรับฟังเสียงจากภายในและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้ดีขึ้นทำกิจกรรมที่ชอบหาอะไรทำที่สร้างความสุขให้ตัวเองไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้
อ่านหนังสือฟังเพลงหรือแม้แต่ดูซีรีส์เกาหลี เมื่อใจเรามีความสุขร่างกายก็จะผ่อนคลายและหลั่งสารแห่งความสุขออกมาซึ่งช่วยลดความรู้สึกเจ็บปวดได้ด้วยพูดคุยกับคนที่ไว้ใจอย่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวนะจ๊ะการได้ระบายความในใจกับเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวก็ช่วยให้เราผ่อนคลายได้เยอะเลยบางทีการได้เล่าเรื่องราวความเจ็บปวดให้คนอื่นฟังก็เหมือนกับการปลดปล่อยภาระออกจากใจทำให้เรารู้สึกเบาขึ้นและอาจได้รับคำแนะนำดีๆกลับมาด้วยมองโลกในแง่บวกแม้ว่าข้อเขาเสื่อมจะเป็นเรื่องที่ท้าทายแต่เราสามารถเลือกที่จะมองมันในแง่บวกได้เสมอแทนที่จะจมอยู่กับความเจ็บปวดลองคิดดูสิว่านี่เป็นโอกาสที่เราจะได้ดูแลตัวเองอย่างจริงจังได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับร่างกายของเราและได้ค้นพบความเข้มแข็งภายในตัวเองเรื่องเล่าจากป้าเกษียณมีไฟป้าเองก็เคยมีประสบการณ์กับอาการปวดเข่ามาแล้วนะจ๊ะไม่ได้ปวดจนเดินไม่ได้แต่ก็มีอาการก๊อบแก๊บยามเช้าเดินขึ้นบันไดก็มีเสียวเหมือนกับคนในยุคนี้หลายๆคนที่เริ่มมีอาการเจ็บเข่าเมื่อก้าวเข้าสู่วัยเกษียณนี่แหละคือสัญญาณที่ร่างกายส่งมาให้เราหันกลับมาดูแลเขาอย่างจริงจังจำได้ว่าช่วงนั้นป้าชอบเดินท็อปปิ้งที่ตลาดนัดตอนเย็นๆเดินไปเดินมาเพลินๆกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็เดินไปเป็นกิโลพอวันรุ่งขึ้นเขานี่ตึงเปรี้ยเลยจ้ะจะลุกจะนั่งก็โอ๊ยรู้สึกเลยว่ามันผิดปกติทีแรกก็คิดว่าสงสัยเมื่อคืนเดินเยอะไปหน่อยเดี๋ยวก็หายแล้วก็เอาแต่ประคบร้อนทายาหม่องไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้ไปหาสาเหตุที่แท้จริงแต่พอเป็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆอาการก็หนักขึ้นบางทีเดินอยู่ก็เหมือนมีอะไรติดขัดในเข่าจนป้าเริ่มกังวลแล้วว่านี่มันสัญญาณอะไรกันแน่กลัวว่าตัวเองจะต้องเป็นภาระให้ลูกหลานเลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอก็ตรวจอย่างละเอียดทั้งซักประวัติตรวจร่างกายและส่งเอ็กซเรย์เข่าสุดท้ายหมอก็บอกว่าป้าครับข้อเข่าเริ่มมีสัญญาณเสื่อมแล้วนะต้องระวังพฤติกรรมบางอย่างที่ป้าทำอยู่อาจจะยิ่งเร่งให้มันเสื่อมเร็วขึ้นตอนนั้นใจก็แป้วนะเพราะกลัวว่าต่อไปจะเดินไม่ไหวจะเที่ยวไม่ได้จะได้เก็บตัวอยู่แต่บ้านเหมือนกับนกที่ถูกขังในกรงทองแต่พอหมออธิบายว่ามันยังไม่ร้ายแรงและเราสามารถชะลอการเสื่อมได้โดยการปรับพฤติกรรมและการออกกำลังกายที่เหมาะสมตาก็เลยฮึดสู้เหมือนกับได้พลังวิเศษมาอยู่ในมืออีกครั้งป้าเริ่มจากลดน้ำหนักก่อนเลยจ้ะจากที่ชอบกินขนมหวานกินของทอดก็เปลี่ยนมาเน้นผักผลไม้เนื้อปลาและที่สำคัญคือเดินให้น้อยลงในวันพักผ่อนที่เขาเริ่มมีอาการแทนที่จะเดินตลาดนัดนานๆป้าก็เปลี่ยนมาเลือกซื้อของที่จำเป็นและแบ่งไปเดินหลายครั้งหรือเปลี่ยนเป็นการเดินช้าๆในสวนสาธารณะแทนและเน้นการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อต้นขาตามที่หมอแนะนำป้าจะทำท่าบริหารง่ายๆที่บ้านทุกวันยกขาตรงบ้างเขย่งปลายเท้าบ้างแรกๆก็ปวดตึงๆนะแต่ก็กัดฟันทำไปเรื่อยๆเพราะเชื่อว่ามันจะดีขึ้นนอกจากนี้ป้ายังไปปรึกษานักกายภาพบำบัดด้วยนะจ๊ะเพื่อที่เขาจะช่วยแนะนำท่าออกกำลังกายที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพเขาของป้าจริงๆนักกายภาพก็จะช่วยสอนวิธีวอร์มอัพคูลดาวน์และประคบเขาที่ถูกต้องทำให้ป้ามีความมั่นใจในการออกกำลังกายมากขึ้นช่วงที่ป้าปวดเข่ามากๆป้าก็ลองฝึกสมาธิตามที่เคยอ่านเจอลองดูหน่อยเป็นไงเพราะป้าคิดว่าถ้าใจเราสงบความปวดทางกายก็อาจจะเบาลงได้เวลาปวดป้าก็จะลองนั่งเฉยๆหลับตาแล้วหายใจเข้าออกช้าๆรับรู้ถึงความปวดที่เข่าแต่มองมันเหมือนเมฆที่ลอยผ่านไปไม่ไปยึดติดกับมันเหมือนการที่เราได้มองเห็นความปวดจากอีกมุมหนึ่งไม่ใช่การจมดิ่งไปกับมันพอทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าความปวดมันไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดและป้าก็สามารถอยู่กับมันได้ดีขึ้นแถมยังได้ค้นพบความสงบในใจอีกด้วยผลลัพธ์เป็นยังไงรู้ไหมจ๊ะผ่านไปไม่กี่เดือนอาการปวดเข่าของป้าก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เดินเหินได้คล่องขึ้น เสียงก๊อบแก๊บก็ลดลง แถมสุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้นด้วยนะจ๊ะ นี่แหละคือประสบการณ์จริงที่ป้าอยากบอกว่า เราดูแลตัวเองได้นะจ๊ะ และการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ป้าอยากเน้นย้ำอีกเรื่องนะจ๊ะว่า การไปพบแพทย์และผู้เชี่ยวชาญเป็นสิ่งสำคัญมาก อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความเจ็บปวดนานๆ หรือไปหาข้อมูลเองจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะอาการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้องจากแพทย์ จะช่วยให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และป้องกันไม่ให้โรคดำเนินไปมากกว่าเดิม